ว่าตัวเองจะชอบขนาดนี้อะทำถูกเท่าไหร่ครับเหมือนเกิดใหม่อะทุกคนทำไมถึงตัดสินใจทำใช่ไหมหันไปนิดเดียวก็คือแบบสวยแล้วอะไรเงี้ยให้การถ่ายรูปของเรามีความสุขขึ้นน่าจะทำต้องนานแล้ว สวยมากประทับใจรู้สึกคุ้มเงินสุดในชีวิตแล้วสวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to channel ของพิมวานะคะวันนี้พิมวาจะมาทำคลิปรีวิวศัลยกรรมจมูกที่เกาหลีของพิมวาเองนะคะซึ่งคลิปนี้เป็นหนึ่งในคลิปที่คนขอเยอะที่สุดในช่องแล้วอะแต่พิมวาทำช่องมาไม่เคยได้ request เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยแต่ว่าจะเห็นในทุกๆคลิปในทุกๆคอมเมนต์นะคะว่าแบบเมื่อไหร่คลิปศัลยกรรมจมูกจะมาค่ะ วันนี้มาแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะทำรีวิวแบบละเอียดยิบเลยเพื่อเป็นการตอบแทนต่อทุกคนที่รอคอยเราอย่างภาคเพียรนะโอเคอันนี้จะเป็น EP แรกนะคะของคลิปรีวิวทำจมูกของพิมวานะซึ่งเราจะมาดู before กับ after กันนะคะว่าเนี่ย2 เดือนแล้วอะมันเป็นยังไงบ้างมันต่างกันยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวพิมวาจะรีวิวทุกขั้นตอนการทำศัลยกรรมจมูกอย่างละเอียดนะคะที่เกาหลีนะว่าเราแบบเลือกยังไงเล็บทรงยังไงแบบก่อนแบบผ่าตัดต้องเตรียมอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ทำไมถึงเลือกอันนี้อะไรเงี้ยพวกนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันหมดเลยพิมวาจะแบบพยายามเจาะทุกหัวข้อให้ได้อย่างละเอียดที่สุดเพราะว่าใครดูช่องพิมวาก็จะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่าพิมวาเป็นมนุษย์เนิร์ดท่านหนึ่ง เดี๋ยวพิมวาจะใส่ progress นะทุกคนแบบว่า recovery เป็นอาทิตย์พิมวาถ่ายรูปไว้หมดทุกอย่างเลยนะคะแล้วใครที่ดูช่องพิมวาอีกก็จะรู้ว่าพิมวาเป็นคนที่เรียลมากเราไม่มีการแบบกลัวหน้าบวมอะไรไม่มี ฉันเป็นคนแบบเรียลอยากให้ทุกคนแบบผ่านประสบการณ์นี้ไปกับฉันแล้วแบบเอาทุกอย่างมาให้ทุกคนดูเพื่อที่ว่าจะได้แบบเป็นการตัดสินใจที่ดีขึ้นเผื่อใครจะบินมาทำจมูกอะไรอย่างนี้เนาะรอดูกันนะส่วนใครนะคะที่เพิ่งหลงเข้ามาสวัสดีค่ะพิมวาเองนะคะถ้าเกิดว่ายังไม่ได้กดไลค์กด subscribe สามารถกดได้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าการทำจมูกของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง let's go โอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ขั้นตอนการทำใดๆอะไรเงี้ยพิมวาขอมาตอบคำถามก่อนนิดนึงแล้วกันเพราะเชื่อว่ามันน่าจะมีคนแบบสงสัยในประเด็นเหล่านี้เยอะแล้วเราจะได้แบบเล่าให้ฟังด้วยว่าทำไมเราถึงทำหรืออะไรอย่างงี้เนาะถ้าเกิดว่าใครอยากดูตรงที่มันเป็นแบบทำเลยอะไรเงี้ยสามารถสกิปไปไทม์สแตมป์นั้นได้นะคะเดี๋ยวพอจะใส่ไทม์สแตมป์ทั้งหมดไว้ให้ทางด้านล่างนะคะสามารถไปดูกันได้ว่าหัวข้อไหนอยู่ตรงไหนนะเพื่อแบบอยากย้อนกลับไปดูหรืออยากข้ามไปดูหรืออะไรเงี้ยดูให้จบเถอะ คำถามแรกนะคะคือทำไมถึงตัดสินใจทำใช่ไหมคือจริงๆแล้วเราเป็นคนที่มีปมกับจมูกนิดนึงตั้งแต่เด็กแต่ไม่ขนาดนั้นนะมันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีจมูกมันจะเจอเช่นตอนแบบใส่แว่นแล้วมันแบบร่วง หรือแบบใส่มาสก์แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะหนีบตรงนั้นได้เพราะมันแบบไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้มากกว่านะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบสูญเสียความมั่นใจไปเลยอะไรเงี้ยมันก็มีการเซลจากคนใกล้ตัวบ้างแต่แบบเขาเซลด้วยความเอ็นดูนะทุกคนไม่ต้องดราม่าแต่ว่าคือเขาเซลแบบแบบเหมือนสไลเดอร์สโลปอะไรเงี้ยซึ่งเราก็แบบขำๆมาเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคชีวิตอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยไม่ได้ทำให้เราเสียความมั่นใจมากแต่มันมีความรู้สึกข้างในว่าถ้ามีมันก็คงดีเหมือนกันเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีความรู้สึกนี้แหละว่าก็ไม่ได้ไม่ชอบมันเท่าไหร่แต่ก็ถ้ามีก็ดีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นมากกว่าสำหรับพิมวาอะไรเงี้ยแล้วก็หลังๆมาทำงานที่เป็นแบบถ่ายรูปอะไรอย่างงี้เยอะขึ้นด้วยนะคะพิมวาก็เลยเหมือนแบบพอมันอยู่หน้ากล้องเยอะมันจะมีบางมุมที่เราอาจจะต้องแบบหากับคนอื่นหน่อยเพราะเราไม่ได้มีแบบมุมข้างมันจะไม่ค่อยรอดอะไรเงี้ยทุกคนก็จะโดนถ่ายแก้บ่อยนะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้คิดว่าถ้ามีก็ดีเหมือนกันอะไรอย่างงี้แล้วพิมวาไปสนิทกับพี่คนนึงชื่อพี่เชอร์นะคะเจ้าของกรอรี่นั่นเองนะเชอร์ก็บอกว่าพิมวาลองทำถ้าแบบทำมันน่าจะสวยนะอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนเป็นอินพุตความคิดนั้นเข้ามาในหัวเราว่าเราไม่เคยศึกษาเรื่องทำจมูกเลยนี่หว่าอะไรเงี้ยพิมวาก็เลยเข้าไปนั่งทำการ deep dive ดูนะคะว่าแบบทำจมูกแบบมีวิธีไหนบ้างทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนที่อยู่ที่ไทยพิมวารู้สึกว่ายังไม่ค่อยเจอที่ไหนที่มันแบบจริตถูกกับตัวเองเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะมีทรงของเขาในแต่ละคลินิกที่เขาถนัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพิมวาก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยแบบถูกจริตกับอันไหนหรือไม่ได้รู้สึกแบบอยากทำอะไรขนาดนั้นน่ะแต่พอมาที่เกาหลีมันเป็นดินแดนศัลยกรรมมาทุกคนแล้วแบบรุ่นน้องคนนึงพิมวาที่อยู่ที่นี่อยู่ๆก็ตัดสินใจไปทำพิมวาก็เลยไปเป็นเพื่อนเลยไม่ได้ไปทำเป็นเพื่อนนะตอนนั้นแต่หมายถึงไปเป็นเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยอยากไปดูว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องเขาก็เลยบอกว่าพี่มาแบบว่าลองปรึกษาขำๆไหมอะไรทีเนี้ยก็เลยแบบปรึกษาขำๆทุกคนแต่ขำๆมันกลายเป็นจริงขึ้นมานะคะคือมันเป็นจังหวะที่แบบเราไม่ได้ตั้งใจจะทำทุกคนแต่ว่าอะไรมันได้จังหวะมันได้พอดีแล้วแบบหลายๆอย่างคุยแล้วมันรู้สึกแบบถูกคอลงตัวอะไรเงี้ยก็เลยแบบพ่วงสอยไปทำกับเขาด้วยก็เป็นสาเหตุที่แบบตัดสินใจทำจมูกที่เกาหลีนะคะแล้วก็ที่เกาหลีเขาก็ special
เชียลไลซ์ทางด้านการทำจมูกอยู่แล้วพี่วาก็เลยรู้สึกว่าทำที่นี่น่าจะแบบสมเหตุสมผลที่สุดอะจริงๆแล้วตอนแรกก่อนทำอะพี่วาก็มีแบบคิดกับตัวเองเหมือนกันนะว่าฉันแบบมาสายแบบรักตัวเองสุขภาพนู่นนี่มันจะแบบใครจะอะไรไหมถ้าเราทำจมูกอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบคิดอีกมุมนึงคือนมก็ผ่ามาแล้วจมูกมันก็แบบมันก็ร่างกายเราอะเก็ตฟีลว่าคือถ้าชาตินี้ฉันอยากจะสวยด้วยวิธีการศัลยกรรมหรืออะไรก็ตามมันก็คือสิทธิ์ของร่างกายฉันอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นอื่นว่าตอนไม่ทำสวยกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเรื่องของเขาเว้ยแต่ตัวพิมพ์ว่าแบบถามตัวเองแล้วรู้สึกว่าเราอยากที่จะทำอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจที่จะทำนะคะเข้ามาสู่เรื่องต่อไปคือพิมพ์ว่าทำที่ไหนและทำไมถึงตัดสินใจทำที่นี่นะคะก็คือพิมพ์ว่าทำที่ DA นั่นเองนะคะคือสาเหตุที่เลือกที่นี่เลยอะคือตอนที่หาโรงพยาบาลที่แบบทำจมูกที่เกาหลีอะพิมพ์ว่าหาไว้หลายที่มากทุกคนแต่ว่าที่มาสะดุดที่ DA อะคือโจทย์ของพิมพ์ว่าไม่ได้อยากได้แบบหน้าแบบเกาหลีจ๋าพิมพ์ว่าอยากได้หน้าที่มันแบบดูเป็นเราแต่ว่ามีความแบบฝอขึ้นมันนิสดูแบบเข้ากับหน้าเราอะซึ่งที่ DA อะเขาจะเน้นให้มันแบบเหมือนเป็นหน้าเราที่ดีขึ้นอะไรไม่รู้สโลแกนเขาคืออะไรนะแต่ว่าพิมพ์ว่าแบบไปอ่านมาหลายๆอันแล้วก็ไปเห็นหลายๆอันที่แบบเป็นรีวิวอะไรเงี้ยพิมพ์ว่าก็รู้สึกว่าเขาทำให้แบบหน้ายังดูเป็นหน้าเราอยู่อะทุกคนแต่มันแบบมีความขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ที่นี่อะเขาเป็นแบบเกาหลีที่มันออกแบบฝรั่งนิดพิมพ์ว่าก็เลยสนใจมากเพราะว่าตัวเองเป็นคนแบบตาโตอะไรอยู่แล้วแบบไม่ได้อยากได้แบลมากเดี๋ยวมันจะแบบแบลไปหมดอะไรเงี้ยแล้วก็อีกโจทย์นึงของพิมพ์ว่าคือไม่ได้อยากได้เป็นแท่งๆที่มันดูแบบทำจมูกแล้วพิมพ์ว่าเห็นรีวิวหลายๆอันที่ DA อะเขาธรรมชาติมากแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ทำให้พิมพ์ว่าแบบเลือกที่ DA เลยอะคือพิมพ์ว่าซีเรียสกับปลายจมูกมากทุกคนคือพิมพ์ว่าไปดูหลายที่มากแล้วก็แบบดูทรงปลายจมูกที่ตัวเองอยากได้แล้วที่ DA อะคือเห็นรูปรีวิวหลายอันแล้วมันถูกจริตตัวเองที่สุดพิมพ์ว่าคืออยากได้แบบปลายแบบมนๆน่ารักกุ้งกิ้งอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเห็นที่นี่เขาทำแล้วมันถูกจริตตัวเองก็เลยเลือกที่นี่นะแล้วก็อีกอันนึงอะคือตอนที่พิมพ์ว่าเข้าไปปรึกษาใช่ไหมกับเพื่อนอะไปเจอพี่เบียร์กับพี่เจนนะคะพี่เขาดูแลดีมากอะทุกคนดูแลดีมากจริงๆอะคือพิมพ์ว่าคุยมากับหลายที่แล้วก็รู้สึกว่าเขาเก็ตพิมพ์ว่าที่สุดคือเวลาไปทำศัลยกรรมอะทั้งที่แบบก่อนหน้านี้ที่ตัวเองเคยทำแบบผ่าหน้าออกมาหรืออะไรเงี้ยเราอะเลือกคลินิกที่สื่อสารดีเสมอเว้ยคือเรารู้สึกว่ามันสำคัญมากเรื่องการสื่อสารนะเพราะว่าสุดท้ายเรากำลังเข้าไปทำศัลยกรรมที่มันค่อนข้างเป็นเรื่องใหญ่กับชีวิตเราถูกปะเราควรจะต้องหาที่เขาแบบสื่อสารกับเราได้เข้าใจที่สุดด้วยอะทุกคนนอกจากเก่งแล้วพิมพ์ว่าเขาต้องรู้ด้วยว่าเราจะเอาอะไรอะแล้วก็เขาก็สามารถสื่อสารกับหมอได้ด้วยแล้วก็สามารถเข้าใจได้ด้วยว่าอันนี้คือที่เราอยากทำอะไรเงี้ยพิมพ์ว่าชอบที่พี่เขาแบบว่าบอกพิมพ์ว่าอันนี้ทำได้ทำไม่ได้นะแล้วก็สมมติว่าเราเข้าไปในของเคสเรามันเป็นเคสแบบไหนสภาพจมูกเราเป็นยังไงถ้าเกิดเราอยากได้อย่างนี้เราต้องทำยังไงหมอจะทำอะไรเขาค่อนข้างละเอียดนะคะแล้วก็พยายามฟังในสิ่งที่พิมพ์ว่าพูดแต่ว่าบอกในความเป็นจริงด้วยว่าจมูกเรามันทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้างเรารู้สึกว่าการสื่อสารเขาดีมากมันก็เลยทำให้เราแบบโล่งใจแล้วก็รู้สึกไว้ใจกับการที่จะทำคลินิกนี้ที่สุดเข้ามาสู่เรื่องต่อไปคือเรื่องทรงนั่นเองนะแล้วก็วิธีบอกหมอนะคะว่าจะเอาอะไรเอายังไงอะไรเงี้ยพี่ว่ามีทริคนิดนึงพี่ว่ามีเพื่อนที่ทำจมูกเยอะมาก ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของพี่ว่าทั้งนั้นแล้วพี่ว่าก็เลยไปบอกพวกมันก่อนที่จะทำจมูกว่ามึงกูจะทำจมูกกูต้องบอกหมอว่าไงวะมันก็เลยให้คำแนะนำมามันบอกว่าให้บอกหมอว่าเราไม่ชอบอะไรด้วยเว้ยคือคนส่วนใหญ่อะจะชอบเอารูปที่ตัวเองชอบอะไปให้หมอดูใช่ปะมันก็ดีแล้วทุกคนแต่ว่าเราต้องบอกในสิ่งที่เราชอบและไม่ชอบด้วยนะคะไม่งั้นบางทีอะเขาไม่รู้ไงว่าเราไม่ชอบอะไรเราไม่อยากได้อะไรนะคะเราก็จะอาจจะมีแบบอันนั้นติดมานิดนึงแล้วเราแบบต้องไปแก้อีกทีหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพิมว่าก่อนที่จะไปหาหมอก็คือเตรียมสิ่งที่ชอบและไม่ชอบไปด้วยนะคะซึ่งสิ่งที่พิมว่าเตรียมไปเนี่ยพิมว่าบอกหมอว่าพิมว่าอยากได้ปลายคล้ายๆลิลลี่เมย์แม็กนิดนึงตรงที่ว่าเขาจะแบบมีความกลมๆเอาไปให้หมอด้วยว่าขอประมาณนี้แต่พิมว่าชอบปลายประมาณนี้แต่ว่าพิมว่าไม่ได้อยากได้แบบคือปีกจมูกพิมว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเว้ยเพราะว่าพิมว่าจมูกเล็กกว่าเขาใช่ไหมแล้วก็ไอ้ตรงสันตรงเนี้ยพิมว่าไม่ได้อยากได้หนาขนาดเขาพิมว่าอยากได้แบบให้มันดูสลิมเข้ามากว่านี้นิดนึงเหมือนรูปอื่นๆที่เราหามาอะไรอย่างเงี้ยก็เอานั้นไปให้หมอดูนะคะแล้วก็บอกหมอด้วยว่าไม่อยากได้แบบพุ่งเกินไม่อยากได้แบบให้มันดูเป็นแท่งอะไรเงี้ยให้มันดูธรรมชาติที่สุดแต่มันดูมีอะไรขึ้นมานิดนึงนะซึ่งตอนแรกกับพิมว่าบอกเขาว่าแบบธรรมชาติมากดูไม่ค่อยออกเลยค่ะพี่ซึ่งพี่เบียร์ก็บอกว่าน้อง ให้มันมีขึ้นมานิดนึงเถอะอะไรเงี้ยไม่งั้นมันแบบไปเลยแล้วจะทำไมมันก็ปลายเปลี่ยนแต่ข้างบนมันก็จะดูแบบไม่ค่อยรับกันกับหน้าอะไรเงี้ยเขาก็เลยแนะนำว่าเดี๋ยวเขาจะทำให้ดูธรรมชาติที่สุดแต่ว่าอิงจากความแบบตะมุตะมิที่เราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละคือวิธีบอกริฟของพิมวานะคะเข้ามาสู่อันต่อไปนะคะคือวัสดุและออปชันในการทำศัลยกรรมที่เราเลือกนั่นเองนะคะคือจริงๆแล้วการทำศัลยกรรมจมูกมันมีหลากหลายวิธีแต่อันที่พิมวาเลือก
อกก็คือการทำแบบโอเพนนั่นเองนะคะขอดูโพยนิดนึงเพราะว่ามันเป็นรายละเอียดที่อยากจะไม่อยากพลาดนะคือของพี่วาเนี่ยเป็นจมูกที่เคสแบบเนื้อน้อยนิดนึงนะคะทุกคนอย่างที่เห็นก่อนหน้านี้ทาดาพี่วาไม่ได้เป็นคนแบบจมูกใหญ่หรือแบบมีเนื้อเยอะตรงนี้ไม่ได้เป็นคนแบบเนื้อหนาอะไรเงี้ยเป็นคนจมูกเล็กๆอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นคุณหมอเขาก็เลยให้ผ่าแบบโอเพนซึ่งกระดูกอ่อนในจมูกของพี่วาเนี่ยมันแบบมันไม่ได้แข็งแรงพอทุกคนเพราะฉะนั้นคุณหมอก็เลยเลือกใช้วัสดุที่มีความแข็งกว่านะคะซึ่งก็คือกระดูกอ่อนซี่โครงนั่นเองนะซึ่งตอนแรกที่ฟังเนี่ยรู้สึกแบบคือฉันต้องเอาซี่โครงคนอื่นมาใส่หรออะไรเงี้ยแต่ว่าพี่เบียร์ได้เล่าอย่างละเอียดยิบว่าเขาแบบเอายังไงแล้วแบบว่าเอามาทำความสะอาดแบบเรียบร้อยแล้วมันแบบปลอดภัยนู่นนี่อะไรเงี้ยพี่วาก็เลยโอเคเอาอันนั้นละกันอันนี้มันจะช่วยให้เหมือนปลายมันดูพุ่งแล้วก็สวยมากขึ้นเป็นธรรมชาติมากขึ้นซึ่งในเคสเนื้อน้อยแบบพี่วามันแบบช่วยได้มากๆมันจะทรงสวยอะทุกคนแล้วนอกจากนั้นเขาจะใช้กระดูกอ่อนที่หลังหูนะคะพี่วาก็มีการผ่ากระดูกหลังหูตรงนี้ไปเหมือนกันซึ่งเขาจะใช้อันนี้รองปลายทีเพื่อที่ให้มันดูธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็ดูแบบละมุนจมูกแบบที่เราอยากได้เลยมาเข้าสู่ขั้นตอนการพักดีกว่าทุกคนคงอยากรู้แล้วตื่นเต้นจังเลยก่อนที่เราจะเข้าไปผ่าเนี่ยนะคะทุกคนคุณหมอเขาก็จะให้เข้าไปตรวจสุขภาพนะคะแล้วก็แบบมีการแบบซักประวัตินู่นนี่อะไรอย่างงี้เนาะตามปกติที่โรงพยาบาลส่วนใหญ่จะทำนะคะนอกจากนั้นนะคะเขาก็จะถ่ายรูปแบบ before after ให้เราอะไรอย่างงี้ถามเราว่าเรามีโรคอะไรไหมนู่นนี่อะไรเงี้ยโดยรวมก็คือเป็นการเช็คอัพสุขภาพนั่นเองนะคะคนมาดูแลนะคะ1 อัตราตื่นเต้นไม่ไหวทุกคนนะคะต้องเปลี่ยนชุดแล้วนะอันนี้คือชุดที่ผมมาใส่มาวันนี้เขาบอกให้ใส่ชุดที่มีกระดุมนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ถอดง่ายเนาะเพราะว่ามันจะต้องเป็นจมูกใช่ไหมไม่อยากเอาเสื้อเข้าออกนะแล้วก็กางเกงสเวตแพนอันนี้คือชุดที่ให้มาเปลี่ยนนะคะเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันก่อนที่จะผ่าตัดนะคะเราก็ต้องไม่มีอะไรบนหน้าเราเลยนะก็พี่มันไม่ได้แต่งหน้ามาแต่ว่าเขาก็จะให้ล้างหน้าอีกทีนึงแล้วก็มีน้ำยาฆ่าเชื้อให้บ้วนปากนะคะเดี๋ยวบ้วนปากก่อนล้างหน้าแล้วก็เช็ดหน้ากันแล้วก็เข้าห้องแต่งตัวกันผ้าดีมากอะทุกคนพับแล้วแบบน้ำหายไปเลยก่อนที่จะไปผ่ากันนะคะก็จะมีการถ่ายรูปเกิดขึ้นนิดนึงทุกคนคะก่อนผ่าเราก็จะทำการปรึกษาคุณหมออีก1 รอบนะคะก่อนที่เราจะผ่ากันนะคือจริงๆแล้วพี่วาเคยเข้ามาปรึกษาแล้วค่ะประมาณแบบ2 รอบแล้วนะตอนนั้นแบบว่ายังอยู่ในช่วงตัดสินใจก็เลยไม่ถ่ายอะไรไว้มากนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้มีมาปรึกษาแล้วก็มีพี่ๆที่น่ารักมากมายของโรงพยาบาลนะคะช่วยแปลและพูดและทุกอย่างให้เราให้คำแนะนำที่น่ารักมากๆทุกคนเขาแบบว่าแนะนำว่าของพี่วามันไปได้ขนาดไหนบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าวันนี้เราจะมาสรุปทุกอย่างกันแล้วก็ไปเข้าห้องผ่าตัดกันนะตื่นเต้นไม่ไหวเลยให้ตายเถอะว่าอยากได้ไปแบบมนๆหน่อยเขาไปไม่แหลมมากใช่แต่พี่ว่าไม่ชอบข้างๆเขาพี่ว่าฟีลว่าแบบอยากให้มันแบบตรงนี้นิดนึงก็คือพี่ว่าประเด็นนะคือจมูกเราสวยอยู่แล้วแต่แค่ว่าปรับให้ตรงนี้มันโด่งขึ้นของเราพี่ว่าตรงนี้มันเล็กๆเรียวๆใช่ไหมตรงนี้โด่งขึ้นเราปลายไม่เชิดไม่สวยนะจริงๆอันไม่ต้องแบบมีเป๊ะนะปลายจมูกไม่แหลมนะแล้วก็ปลายจมูกไม่เชิดทุกคนคะมีคนมาบรีฟ1 หน่วยก่อนอันยองพี่เบียร์ไปค่ะเดี๋ยวเราขึ้นห้องผ่าตัดกันแล้วตื่นเต้นมากพี่เบียร์ไม่ต้องตื่นเต้นบ๊ายบายเดี๋ยวว่าเพิ่งฟื้นจากห้องผ่าตัดนะคะเขาก็เอาเราลงมาจากห้องผ่าตัดมาอยู่ที่ห้องพักฟื้นนะคะก็ตอนนี้พูดไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าเจ็บคอมากแล้วทุกคนจมูกไม่เจ็บเลยนะคะแล้วก็หลังหูที่เขาผ่าไปก็ไม่เจ็บเลยเจ็บอย่างเดียวคือคอ2 อย่างที่รู้สึกตอนนี้นะคะก็คือเจ็บคอแล้วก็หิวข้าวมากเพราะว่ายังไม่ได้กินแล้วแต่เมื่อวานนะคะตอนเที่ยงคืนตอนนี้4:20แล้วโหดีขึ้นเยอะอะ
ทานได้ทุกอย่างเลยยกเว้นพวกของหมักดองเหล้าบุหรี่กิมจิ1 เดือนแรกเราจะสูดน้ำมูกแล้วก็สั่งน้ำมูกไม่ได้ให้นอนหน้าตรง1 เดือนนอนศีรษะสูงกว่าหัวใจอะค่ะ1 อาทิตย์ก็คือแค่ให้เราหายใจสะดวกจะยังไงก็ได้นะคะทุกคนว่าเสียงแย่ที่สุดในชีวิตแล้วไม่เคยเสียงเป็นแบบนี้มาก่อนรอบสุดท้ายที่เสียงเป็นแบบนี้คือขอกเสียงตอนไปแข่งประกวดนะคะเรามาฝึกความเป็นนักร้องในตัวเรากันนิดนึง Somewhere City of Stars Are you shining just for me คือมันแบบหายใจทางจมูกไม่ได้ Somewhere over the rainbow way up high There's a land that I've heard of once in a lullaby โอ้ยหาทำเวอร์ฟินมากจังอีตาเป็นไอเดียที่ดีมากนะทุกคนคือมันเคี้ยวไม่ได้เลยแบบอันนี้มันกลืนได้เลยอะเวอร์มากคือว่ากินข้าวเย็นไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะกินยาเขาให้ยามาด้วยเยอะไม่หมดเลยกินยากินเช้ากลางวันเย็นนะคะหน้าตาแบบนี้แล้วก็อันนี้เป็นยาแค่อักเสบกินวันนี้เลยเหมือนกันเดี๋ยวจะกินยานะคะหลังอาหารนะแล้วก็นอนโอ้สภาพเหมือนผีเลยอะให้ตายเหอะเดือน2นะคะก็คือไม่ได้นอนคือจมูกกับหูเริ่มแบบตึกๆนิดนึงแต่ว่าเจ็บคอมากให้ตายเถอะโรบินปากมันแห้งมากทุกคนแล้วมันนอนแล้วแบบหายใจไม่ได้อะที่เหลือคือชิลมากนะคะตอนนี้ที่ทรมานที่สุดก็ยังสติลเป็นคออยู่นะหายใจแล้วมันแห้งมากอะข้าวเช้าวันที่2นะคะมีกล้วยแล้วก็น้ำมะพร้าวนะมันไม่ได้กลิ่นอะแล้วก็เลยแบบไม่มีรสชาติเลยอะจืดมากทุกคนทรมานกับวันแรกอีกไปก่อนสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้รวบรวมร่างตัวเองออกจากนอกห้องได้แล้วนะตอนกี่โมง11 โมงวะ11 โมงนะคะทุกคนออกมาเดินเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดอยากให้มาถ่ายบวมเร็วๆอะให้เดินเยอะๆก็เลยออกมาเดินนะคะวันนี้อากาศดีอยู่นะ20 กว่าอะไรอย่างงี้ปะไม่ได้หนาวมากทุกคนแต่แบบโอ้ยก้อนอยากจะเอาสำลีออกมากเลยมันหายใจไม่ออกเลยอะตอนนี้อยู่ที่ย่านกลางราวนะคะก็คือย่านที่ผ่าตัดนั่นเองนะจริงๆแล้วตรงนี้มันมีอะไรให้เดินเยอะเหมือนกันนะถ้าเกิดใครชอบซื้อของก็แบบว่าฟิวแรนด์หน่อยอะไรอย่างงี้ก็ตอนนี้พี่ว่ากำลังหาข้าวกินอยู่นะคะข้าวเที่ยงนะกินข้าวเที่ยงแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้กลับไปกินยาหลังอาหารอีกนะคะอันนี้คือซอยอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนแต่ว่าแถวนี้คือจะเป็นอาหารพวกแบบว่าร้านที่เขาพี่แบบเหมือนญาติที่เขาขายอาหารเก๋ๆกันเลยอะอันนี้คือข้าวเที่ยงพี่ว่านะคะทุกคนวันนี้คือกินอะไรจืดๆตลอดเวลาซุปปลาดูหลังจากกินข้าวเสร็จนะคะทุกคนเมื่อกี้กินไม่ค่อยลงอ่ะเคี้ยวไม่ค่อยได้อ่ะพี่ว่าอยากกินไอติมว่านะทุกคนเพราะว่าเปิดน้ำตาจะตกไปเลยนะคะก็เลยมาซื้อไอติมที่บาสเกตโรบี้นะว้าอันนี้เป็นรถที่มันเป็นเอ็กซ์คลูซีฟของเขาเลยเป็นแบบโปเกมอนนะเป็นรถปิกาจูรถชื่อปิกาจูปิกาจูเป็นแบบเหมือนนมกล้วยอ่ะทุกคนอร่อยมากว้าอร่อยมากกดวอลนี่ค่ะทุกคนวันนี้เดย์3แล้วนะคะได้เริ่มเหมือนมูบินขึ้นวันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะไปเอาสำลีออกกันตอน10 โมงครึ่งนะคะตอนนี้กี่โมงแล้ว9 โมง 24พี่ว่าตื่นมากินนมไปกล่องดึกแล้วก็โดแอลบอนไปกล่องดึกแล้วก็กินยาไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปโรงพยาบาลกันวันนี้คือห้องนะคะลืมถ่ายวันแรกสภาพเละเทะไปแล้วเรียบร้อยอันนี้คือเข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบห้องดามอะไรใดๆเตียงห้องก็ใหญ่อยู่เด้อโรงแรมที่พี่วามาพักรอบนี้นะคะชื่อ Stay Hotel นะเดินประมาณแบบ5 นาทีจากโรงวานะคะจากที่ DA นะสะดวกดีทุกคนประมาณคืนแล้วประมาณ 2,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะใครแบบว่าอยากมาพักชิลๆสบายๆแถวโรงพยาบาลนะคะแถว DA นะก็จริงๆแล้วแบบว่าแถวนี้มันมีโรงแรมเยอะเลยนะแต่พี่ว่าที่นี่แบบราคาโอเคแล้วก็ค่อนข้างแบบว่าสบายห้องก็ใหญ่แล้วก็นอนสบายด้วยนะตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะทุกคนในที่สุดเราก็จะได้ถอดสำลีตรงจมูกออกสักทีนะคือหายใจไม่ออกเลยแม่สุดฟังการไม่หลับกว่า2 คืนของเรานะจะได้รับการสะดอกพอดีทุกคนคะเอาสำลีในรูจมูกออกนะเป็นของกลัวนิดนึงเอาสำลีในจมูกออกแล้วนะคะทุกคนโล่งมากเหมือนได้เกิดใหม่ได้หายใจอีกครั้ง เดี๋ยวรอสระผมนะคะทุกคนที่เขาบอกว่าไม่ค่อยบวมใช่ไหมเทียบกับคนอื่นก็ไม่ค่อยบวมใช่ไหมเป็นวันหน้าเหมือนมูมินเลย
ได้เวลาบอกลาหัวรังนกของพิมมานะคะนี่ค่ะ มีที่สระผมให้ด้วยนะคะเย้ในที่สุดหัวก็จะไม่เป็นรังนกแล้วนะคะทุกคนเนื่องจากว่าเรามีผ่าตรงหลังหูไปด้วยใช่ไหมก็เลยเราจะต้องให้พี่เขาสระผมให้เพราะถ้าเราสระเองมันจะตุยเย่นะคะทุกคนน้ำมันจะเข้าไปในสิ่งที่ไม่ควรเข้าไปนะตอนนี้มันเหมือนมีแข็งๆอยู่บนหัวเต็มไปหมดเลยนะคะพี่เขาจะสระออกให้เราเซอร์วิสบายเบียร์ซาลอนนะคะพี่ว่าแบบคนเลือดไหลเยอะมากทุกคนแต่ว่าพี่เบียร์บอกไม่ค่อยบวมนะคะบวมน้อยของพี่ตอนแบบวันที่2วันที่3กูตาปิดเลยนะแบบไม่เห็นอะไรเลยเป็นมูมินแกงมูมินทำหมดแล้วนะคะทุกคนเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราจะทำการลดบวมกันนะรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นประมาณ1,000,000%찍어야 된다고? 된다고? 누구예요?จริงๆหลังผ่าตัดก็คือทรมานแค่ 2-3 วันแรกนะทุกคนเพราะว่ามันมีสำลีอยู่ในจมูกเราใช่ไหมมันก็เลยจะแบบไม่สามารถหายใจได้มันต้องหายใจทางปากเลยก็เจ็บคอมากนะแต่ว่าหลังจากที่เอาสำลีออกแล้วนะคะเหมือนเกิดใหม่จริงๆคือไม่เคยดีใจอะไรขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยคือมันอึดอัดมากอะตอนที่มีสำลีแต่พอเอาออกคือแบบชิลมากอะมันคือเหมือนแค่ตึงเฉยๆทนได้สบายๆเลยทุกคนคือสามารถใช้ชีวิตได้ปกตินะคะแค่แบบมีความตึงและมีน้ำเหลืองไหลตลอดเวลาแต่ว่าที่เหลือคือแบบชิลมากนั่นแหละค่ะทุกคนก็เป็นการประสบการณ์การผ่าจมูกของพี่ว่านะเป็นการตื่นเต้นไหมก็เดี๋ยวมารีวิวกันนิดนึงแล้วกันว่าทำมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้คือ2 เดือนนะจ๊ะที่รักหลังจากที่พี่ฉันผ่าจมูกมาแล้วเรียบร้อยนะคะโดยรวมพี่ว่าแบบชอบมากอะไม่คิดว่าตัวเองจะชอบขนาดนี้อะคือตอนแรกที่เข้าไปทำอะมันเป็นความรู้สึกว่าทำก็ดีอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอาจจะเข้าไปด้วยความไม่ได้คาดหวังมั้งคือรู้อยู่แล้วว่าที่เกาหลีเขาทำดีและที่ดีเขาทำสวยอะแต่คือในมุมเราอะเรารู้สึกว่าเราเป็นเคสเนื้อน้อยเขาก็คงทำได้แบบขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างงี้มันก็คงสวยกว่าเดิมแต่แบบไม่ได้แบบหน้าเปลี่ยนขนาดนั้นเลยแต่พอทำออกมาแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยเหมือนเกิดใหม่อะทุกคนพี่ว่าทักไปบอกเพื่อนทุกคนว่ามึงเหมือนกูเกิดใหม่เลยว่ะแล้วแบบมันทำให้การถ่ายรูปของพี่ว่ามีความสุขขึ้นประมาณ1,000,000%นะคะคือวันนั้นแบบตั้งกล้องถ่ายรูปเองอะแล้วรู้สึกว่ามันง่ายเหลือเกินมันหามุมง่ายมากหันไปนิดเดียวก็คือแบบสวยแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันแบบมันแฮปปี้อะมันทำให้การแบบถ่ายรูปของเราแบบแฮปปี้ขึ้นเยอะมากๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเวลาแบบใส่แว่นหรือใส่มาร์กอย่างเงี้ยมันไม่หายไปแล้วอะแบบมันมีจมูกแล้วอะทุกคน ใส่แว่นแล้วมันไม่ไหลอีกต่อไปแล้วเป็นความรู้สึกที่แบบโอ้ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลยปกติมันจะเป็นปัญหากับการใส่แว่นมากอะไรเงี้ยรู้สึกแบบประทับใจมากสมมติว่าใครดูรูป before after อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นได้ชัดเลยทุกคนว่าคือของพิมวาก่อนหน้านี้จะเป็นคนที่ไม่ได้มีตรงสันจมูกข้างบนใช่ไหมแต่เขาทำขึ้นมานิดนึงซึ่งจริงๆตอนนี้มันก็ยังคงบวมอยู่ค่ะทุกคนมันยังไม่ได้แบบยุบเข้าไป100%อย่างเงี้ยแต่ว่าพิมว่ามันอยู่ในสเตจที่มันสวยจนถ่ายรูปได้แล้วอะแบบตรงปลายใช่ไหมทุกคนพิมว่าชอบมากเลยคือตอนแรกๆที่ทำอะค่ะทุกคนมันจะยังเชิดอยู่นะเพราะว่าทุกอย่างมันตึงไปหมดใช่ไหมแล้วมันยังบวมอยู่เพราะฉะนั้นมันจะยังไม่ได้เป็นแบบนี้ถ้าทุกคนเห็น progress มาเรื่อยๆจะเห็นเลยว่าปลายมันยังเชิดอยู่แต่ว่าตอนนี้คือประมาณ2 เดือนเนี่ยพิมว่ารู้ว่ามันกำลังแบบพอดีอะมันกำลังเริ่มไปในทิศทางที่เราชอบแล้วอะคือปลายมันจะไม่ได้เชิดเท่าเดิมใช่ไหมแต่มันจะลงมันนึงแต่แบบเวลาถ่ายรูปแล้วมันแบบสวยอะมันดูตะมุตะมีอะไรอย่างนี้โดยรวมแล้วพี่ว่าแบบรู้สึกว่าเป็นอีกการตัดสินใจในชีวิตที่แบบคุ้มค่ามากๆแล้วน่าจะทำต้องนานแล้ว ไหนๆก็ได้ทำตอนดีแล้วนะคะก็คือแบบโดยรวมแบบแฮปปี้มากๆเลยอะอันนี้จริงๆแค่2 เดือนเองนะทุกคนมันจะยุบลงไปกว่านี้นะคะตามที่พี่เบียร์บอกมานะเดี๋ยวมันจะค่อยๆยุบลงไปจุดที่มันจะเข้าที่อะคือประมาณช่วงแบบ6 เดือนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือมันอาจจะไม่เปลี่ยนจากนั้นแล้วก็ต่อไปอีกก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าครบ1 ปีจะเป็นจุดที่แบบจมูกสวยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูนะคะจะมารีวิวเรื่อยๆนะมาเข้าสู่เรื่องที่ทุกคนรอคอยราคานั่นเองนะคะ เป็นเรื่องที่คนถามเยอะที่สุดพิมวาจะมาบอกอย่างละเอียดนะทุกคนอันนี้ของพิมวานะคะเป็นการทำจมูกครั้งแรกในชีวิตไม่ใช่เคสแก้เป็นเคส
แรกนะคะเพราะฉะนั้นจมูกเคสแรกที่ DA นะคะอยู่ที่ 5.5 ล้านวอนหรือ 154,000 บาทนั่นเองนะคะแล้วก็ของพี่ว่าใช้กระดูกอ่อนซี่โครงบริจาคเพิ่มอีก 3.3 ล้านวอนก็คือ 92,400 บาทใช่ไหมแล้วก็ใช้กระดูกอ่อนหลังหูอีกนะคะเป็น 1,650,000 วอนก็เป็นราคาประมาณ 46,200 บาทนั่นเองนะคะรวมเบ็ดเสร็จแล้วก็คือ 10.45 ล้านวอนนะคะหรือว่า 292,600 บาทนั่นเองอันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่รีวิวนะคะแบบเคสของพิมวาเนี่ยเขาจะลดให้ 40% นะตอนนี้มันมีแบบโปรโมชั่นอยู่นะคะถ้าเกิดใครแบบอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมอะไรเงี้ยสามารถทักไปที่ไลน์ของ DA ได้เลยนะคะ @DA Thailand นะคะมีแอดด้วยนะทุกคนสามารถไปทักพี่เขาได้เลยเขาแบบให้คำปรึกษาดีมากแล้วเขาแบบไม่ได้คิดตังค่าปรึกษาอะไรก็สามารถเข้าไปได้นะคะเพื่อนพิมวาที่มาทำก็ได้เป็นราคาแบบเคสรีวิวเหมือนกันนะลองไปปรึกษาพี่เขานะครับสวยมากประทับใจรู้สึกคุ้มเงินสุดในชีวิตแล้ว คือจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะแบบโอ้ my god แพงมากอะไรเงี้ยแต่คือจริงๆแล้วการผ่าจมูกโอเพนที่เป็นใช้ซี่โครงบริจาคมันจะเรนจ์ประมาณนี้อยู่แล้วทุกคนซึ่งพิมวาหาที่ไทยก็ราคาแบบไม่ได้หลีกกันมากอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่มอีกนิดนึงก็คือมาทำที่เกาหลีได้แล้วพิมวาก็เลยรู้สึกว่ามันคุ้มกว่าสำหรับพิมวาในการที่แบบจะทำที่นี่พิมวารู้สึกว่าถึงแม้มันจะแพงมันแบบคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ของฉันเพราะว่ามันสวยไง แล้วก็พี่เขาเหมือนแบบว่าทำได้ตรงที่พิมวาอยากได้ด้วยแล้วก็เขาคอนซัลท์ดีด้วยแบบ after care ก็ดีเลยอย่างเงี้ยแบบมีอะไรก็คือคุยกับพี่เขาได้มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปแล้วแบบเป็นการตัดสินใจหนึ่งในการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตของพิมวานี่ก็คือรีวิวนะคะทำจมูกที่เกาหลีของพิมวานั่นเองนะทุกคนหวังว่าจะชอบคลิปนี้กันถ้าเกิดว่าพิมวาตกหล่นอะไรนะคะหรือว่าใครมีคำถามเกี่ยวกับอะไรอยู่ก็สามารถพิมพ์มาได้ด้านล่างนะคะเดี๋ยวพิมวาจะมาอัปเดตกันอีกเรื่อยๆเหมือนกันหลังจากนี้เพราะว่ามันน่าจะแบบลดบวมไปมากกว่านี้แล้วก็น่าจะเข้าที่กว่านี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะแบบมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะจริงๆแล้วตอนแรกพิมไม่ได้คิดด้วยซ้ำนะว่าการผ่าตัดครั้งนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตของเราขนาดนี้คือเรามีคติประจำใจอันหนึ่งของเราคือในชีวิตเราเนี่ยถ้าเรามีอะไรที่เราไม่ชอบเกี่ยวกับตัวเองที่มันกระทบให้เรารู้สึกไม่มั่นใจเราก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงมันเหมือนกันแล้วก็อันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งในสิ่งที่พิมตัดสินใจเปลี่ยนในชีวิตและรู้สึกว่าผลลัพธ์มันคุ้มค่ากับการตัดสินใจมากๆเลยพิมเคยได้ยินหลายรอบนะว่าบางทีการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอกมันอาจจะทำให้ดูเหมือนเราไม่รักตัวเองหรือเปล่าแต่ว่าถ้าการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันทำให้เรามองเงาสะท้อนในกระจกของเราแล้วรู้สึกมีความสุขขึ้นชมตัวเองมากขึ้นอันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันคือการรักตัวเองของเรานะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปในวันนี้นะคะขอบคุณที่มาดูมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย